Hello guys and welcome back. Dito lang yan sa aking YouTube channel. Kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, don't forget to hit the like button, subscribe button at higit sa lahat sa notification bell for you to be notified sa mga susunod na mga happenings. Welcome, ito po ang NS Reaction. The last 3 episode begins sa pagpapatuloy ng ating pagre-react. Dito lang yan sa kwento ni Pete at ni A. Dito lang yan sa LBC, as in sa Love by Chance. Kung maalala nga natin, nakita na natin dito si Deli at saka syempre may mga nakita na tayong kakaibang mga karakter dito katulad ni Tool at saka ni Deli, pero talagang it ended doon sa tanong na may dapat pa nga ba talagang pagkatiwalaan itong si Tin, 'di ba? Dahil nga syempre doon sa mga nangyari na nakita din natin nung previous episode, no, sina Cantaloupe, 'di ba? Pinakita sa atin sina Cantaloupe. Alam mo 'yon, yung mga basta marami mga naging situation, 'di ba? Pero this time, marami tayong mga need pang i-look forward na mga story, particular nga sa dalawa, si Tina at si Can. At ano nga ba ang ano pa nga ba yung mga latest, sabihin natin, no? Ano pa nga ba yung mga bago pang mga pangyayari sa pagitan ng tambalang A-Pit. Nako, kung hindi nyo pa po napapanood ang previous episode, panoorin nyo na yan right before this video. Kung napanood nyo na yung video, yung preview, episode 11, panoorin nyo na tong EP12 dahil sisimulan na natin ang ating pagre-react in 3, 2, and 1. Let's play. Here we go. รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไปอาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรมความรุนแรงเพศและการใช้ภาษาซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำจะไม่ขอคว้าดาวที่แสนไกลจะไม่คว้ามาเก็บไว้ครอบครองจะไม่ขอให้โลกหยุดหมุนไปจะไม่ย้อนเวลาให้คืนมาในจักรวาลแห่งนี้ไม่มีสิ่งใดที่มีความหมายมากเท่าสิ่งเดียวที่ฉันอยากจะขอฉันขอเพียงเธอคงอยู่แบบนี้และตลอดไปฉันขอเพียงเธอคนเดียวเท่านั้นให้เธอเป็นท้องฟ้าของฉันในยามฉันโบยบินเป็นดังดาวนำทางของฉันในยามฉันหลงทางฉันขอเพียงเธอคอยกอดฉันไว้ข้ามคืนหนาวกอดฉันให้นานอีกหน่อยกอดฉันให้นานกว่านี้คนในเมื่อวานขอให้ไม่ใครเอาใจจะไม่ขอสิ่งใดที่มีค่าจะไม่ขอทุกสิ่งที่ใครต่างต้องการไขว่คว้ากันเรื่อยไปในจักรวาลแห่งนี้ไม่มีสิ่งใดที่มีความหมายมากพอสิ่งเดียวที่ฉันอยากจะขอฉันขอเพียงเธอคงอยู่แบบนี้และตลอดไปฉันขอเพียงเธอคนเดียวเท่านั้นให้เธอเป็นท้องฟ้าของฉันในยามฉันโบยบินเป็นดังดาวนำทางของฉันในยามฉันหลงทางฉันขอเพียงเธอคอยกอดฉันไว้ข้ามคืนหนาวกอดฉันให้นานอีกหน่อยกอดฉันให้นานคนนี้คนเดียวน่าเห็นมันบ้างไหมตินหมายถึงใครเหรอครับ หมอนั่นแคน Sino?
ตินจะถามเราว่าเราเจอแคทหรือเปล่าใช่ไหมครับ You're right, you're right. While I'm on left. ก่อนสอบเจอครับแต่ว่าตอนนี้ภาคไทยสอบนะครับ แล้ว ช่างมันเถอะไม่มีอะไร Ano ka ba? แคนมาขอเบอร์ตินจากเราด้วยนะครับ Ay, แคนมาขอเบอร์ตินจากเราอะครับแล้วก็ ayan, binibigyan tayo ng konting recap nung previous. แต่เราก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าแคนมาถามทำไม ฉันขอเบอร์มาหน่อยได้ไหม เราสัญญากับแคนไว้อะครับ ว่าจะไม่ให้เบอร์แคนกับติน ทำไมอ่ะ Baka kusa na lang kasi siyang tatawag, di ba? Na hindi mo nalalaman yung kanyang phone ตินถาม number. ว่าเสียเวลาทำไมอะครับ อืม ปกติตินแค่ยกหูก็รู้แล้ว True. Sa ไม่อยาก ganyan. ให้มันโกรธ ครับ ถ้ามันรู้ว่าฉันได้เบอร์ด้วยวิธีนั้นนะมันต้องโกรธเป็นฟืนเป็นไฟแน่ๆฉันไม่อยากไปละเมิดสิทธิ์มัน พยายามเข้านะครับ ตินแคนเป็นคนดีครับรับรองว่าแคนเข้าใจตินแน่นอนครับ O may approval na ha. Good morning, everybody. How are you all today? We'll be doing English today, right? So I'm going to teach you a different type of essay, right? We have informative. Informative, as the name says, to inform, right? So by writing this essay, you need to กูไปกินข้าวกัน กูจะไปอ่านหนังสือ โหมึงก็เครียดเกินมึงต้องทำให้ร่างกายผ่อนคลายดิพอร่างกายผ่อนคลายสมองก็ปลอดโปร่งแล้วแล้วทีเนี้ยมึงอ่านทีเดียวก็กรึบเข้าหัวเลย แต่ถ้ามึงเครียดนะมึงไปกินไอติมกับกูแต่ต้องกินหลังกินข้าวเสร็จนะรับรองวิธีเนี้ยเวิร์ก ถามจริง ไอ้วิธีของมึงทำให้ทำข้อสอบได้เหรอวะ ห้องสอนมึงแผลกระจุยมั่วกระจายเลย แต่คนเรามันจะเครียดไปทำไมมึงหันมองอนาคตภายภาคหน้าบ้างดิ Nasaan? Saan ka nakaturo? Dito. มึงมองต่อไปเถอะกูจะไปอ่าน Di หนั ba? งสือ Ay, sorry. Hala. Sorry po. Sorry, mali napindot ko na na pasensya na po. Kasi ano bang meron doon sa tinuturo niya? Eh, ang nakaturo sa kanya itong parang papuntang kurtina ito. Nakakainis. Tuloy ไป tayo. ดิมึงมาได้ไงอ่ะ ฉันมีธุระจะคุยกับนาย นี่เพื่อนมึงใช่ปะนั้นนายไปเลี้ยงข้าวมันด้วยนะบ๊ายบาย ไอ้กูอย่ามึงไปดิ Oo, bye-bye. Bye-bye, good. ปล่อย ยังไม่ได้กินข้าววันใช่ไหม ดี ฉันก็ยังไม่ได้กินเหมือนกัน ปล่อยแขนกูได้แล้ว กลัว ไม่กลัว แต่ไม่กิน หรือว่านายอยากให้เพื่อนในคณะว่าชื่อเต็มของนาย คือแคนตาลูป Cantaloupe. มึงจะพูดอะไรมึงพูดมาเลยดิ Cantaloupe. Sige, ayaw na. ขอโทษคือขอโทษดิ วันนั้นถึงจะหลอกกูจนเสียหมาก็เถอะ แต่กูคงพูดแรงไปอ่ะ กูก็เลยขอโทษ ก็แค่นั้นแหละ จบ ถ้าที่ฉันพูดวันนั้นเป็นเรื่องจริง อะไรของมึงเนี่ย
เดี๋ยว Ano จริง yun? เดี๋ยวโก Anong หก truth to? กูสับสนนะเว้ย Oo nga. Alam mo kasi palibhasa nitong mga nagdaang episode, na-confuse mo kami sa feelings mo eh. Oo. Maski ako talaga napipikon. Legit to, maski ako napikon talaga. Dali tayo sa kwento. Here ถ้า we เรื่อ go. งฉันพูดวันนั้น ฉันพูดจริง นายจะเชื่อไหม เชื่อ เอาก็กูเป็นคนเชื่อคนง่ายอ่ะ ใครๆก็ว่ากูอย่างนั้นอ่ะ เพราะงั้นมึงอย่าหลอกกูเลย มึงหลอกไปกูก็เชื่ออยู่ดี เสียเวลา แล้วมึงต้องมาคอยด่ากูเรื่องที่กูโง่ด้วยและอีกอย่างหนึ่งนะ กูเป็นคนเชื่อใจเพื่อน เพราะฉะนั้นอย่าด่าไอ้เอ้ไม่งั้นกูโกรธ น่ารักดี กูเหรอ น่ารัก Ay, hindi. Si ano? แต่ก็เป็นคนโง่ที่น่ารัก ตามมา มันชมหรือมันด่าวะ เฮ้ยเต้ Pwedeng pareho. มันชมมันด่ากูอะกลับมาคุยกันก่อนดิ จะไปไหนอ่ะ กินข้าวไง กูไม่กินข้าวมึงหรอก ก็นายบอกเองว่าฉันต้องขอโทษ กูเป็นคนพูดเองดีกว่า คนอย่างมึงเนี่ยนะจะมาขอโทษกูอ่ะ คุณชายชั้นฟ้า กับขี้ดินอย่างกูเนี่ยนะ บ้าไปแล้ว กูไม่เชื่อหรอก แต่นายก็ต้องเชื่อ เพราะคราวเนี้ยฉันตั้งใจจะเลี้ยงขอโทษนาย ไอ้ติน มึงอย่าคิดว่าจะเอาเงินฟาดหัวกูนะ ไหนบอกว่าจะเชื่อไง เพราะมึงชอบหลอกกูนี่หว่า แต่ Oo คราวเนี้ย nga. ฉันพูดจริง Totoo na yan? Totoo ba to? Anong nangyayari? กินก็กิน ถ้ากินเสร็จก็แยกนะ ทางใครทางมัน Sure? Mag-uusap na yan sila. Yan kasi. โคตรน่ากินนะมึง Sa hotdog. อันนี้ก็อร่อยอ่ะ กินดิมึง เอาเดี๋ยวจ้องไม่ทำให้มึงอิ่มหรอกนะ Kasi nga cute ka daw, di ba? ฟังไม่รู้เรื่อง มึงแน่ใจนะ ว่ามึงจะเลี้ยงกูอ่ะ No, at least may assurance ka na siya yung magbabayad. นายเอา Di ba? Ayun lang. ไม่รู้เรื่องเลย ไม่มีคิดไปเองเปล่า พีทบอก We. ว่าไง ก็มึงอ่ะ Huli ka. พูดเล่นพูดจริงก็ไม่รู้ แต่ถึงมึงจะด่ากูอ่ะ กูก็ไม่สมควรไปว่ามึงแรงๆอย่างนั้นน่ะ ตอนแรกกูว่ากูจะโทรไปขอโทษอ่ะ แต่เดี๋ยวมึงได้ยินเสียงกูมึงก็ด่ากูอีกอ่ะ กูก็เลยเอากระดาษไปแปะบนรถมึงแทนแค่นั้นแหละ แล้วทำไมนายห้ามให้เบอร์ไหน เอ้าเดี๋ยวมึงก็โทรมาด่ากูอีกหรอก เรื่องกูเอากระดาษไปแปะรถมึงอ่ะ Take note ha, dirty note yung tawag niya. มึงจับมือกูทำไมอ่ะ ขอเบอร์หน่อยดิแคท ไม่ให้ Ay, แล้วก็ปล่อยกูด้วย bakit hindi? Bakit? Bakit? ขอเบอร์ ไม่ให้ ต่อให้มึงขู่กูไม่ให้หรอก ฉันไม่ได้ขู่ Oh, hindi ka naman pala babantaan. What? Ano Kanya daw? mo yan, Ano ah. daw? ขอร้องนะ
It's begging. ใครใช้มึงเรียกชื่อจริงกู Ala! Ay! ไม่ให้มึงออกไปซับ Na dirty finger tayo, Mare. Ay, Mare, pare. Hindi ko makakalimutan to na nag-dirty finger siya. Kainis. เรียกหาพ่อแล้วไปฉันกำลังจีบนายอยู่แล้วครับฮะผู้ชายคนนั้นคือตินใช่ค่ะโดนตินจีบ Talaga tong si Cantaloupe. Yan kasi sinasabi ko sa'yo, Cantaloupe. Diba? Kung ano-ano mga pinaggagawa mo sa buhay mo kasi. Pero in fairness kasi naman, diba? O, binigyan ng binigyan ni Pete Sika ng phone number ni Tin. Inalam din yung parking lot. And then, ito na nga yun, di ba? Yun yung time na naglagay siya dun sa salamin talaga. Dun sa harapan ng salamin. Ng isang note, di ba? Note o dirty note na nakalagay dun yung parang owing for an apology. Di ba? Dun sa nakita nating senaryong yun, grabe yun. Kasi talagang it has a deeper meaning. Di ba na, ito, kasi naman ikaw itong unang tumawag sa akin ng stupid or kasi sinasaktan pa yung friend ko na si A or ganyan. Di ba? So talagang dun lumalabas lahat Dun lumalabas lahat yung, excuse me, yung mga ganong bagay dun lumalabas lahat yun Kaya ang hirap dun sa mga ganitong mga pagkakataon, especially dun sa point na, kailangan mo talagang tanggapin yung apology ng isang tao talaga. And, di ba, kung itong nangyaring ito was just the real beginning between Tin and A. Tin and Can. Sorry. Kaya pagpatuloy na natin, ano pa nga ba ang mga dapat nating abangan dito sa LBC EP12 in 3, 2, and 1, let's play. Dancerist si Nate.ยังไง Ay, teka, tapos na Teka, are you on a dessert mode? มึงแปลกตั้งแต่มึงชมกูว่าน่ารักแล้วอะอย่าบอกนะว่ามึงโดนไอ้เอต่อยจนสมองกลับแล้วอะเกี่ยวอะไรมันไม่เกี่ยวก็ไม่เกี่ยวดิวะมึงหงุดหงิดทำไมอะตกลงจะให้เบอร์ไหมเรื่องดิไม่ให้มึงหรอก Kahit bigyan mo pa daw siya ng maraming pagkain, hindi yan magbibigay ng numero. Hindi yan magbibigay ng phone number. แคนตาลูปเลี้ยงหาพ่อ Oo. Ano? แคนตาลูปนุ่มดี Natatawa ako sa Cantaloupe niya. Color kay, oh my gosh. Parang, ba't ganun siya kumain? อร่อยมึงกิน Pa-sexy. มองหน้ากูทำไม Okay. ฉันชักเริ่มชอบแคนตาลูปแล้วดิ Making faces na naman si Nate. Parang parang ito atang kauna-unahan ko make face. Oo. So, alam niyo sa dinami-dami ko ng mga nireact, hindi ko na alam kung ako yung nagme-make face o hindi. Tuloy tayo. ตกลงจะให้เบอร์ไหมก็บอกว่าไม่ให้ก็คือไม่ให้ดิวะ
อย่ามาเซาซี อืม ดิ แล้วเนี่ยมึงเลี้ยงขอโทษกูจบแล้วใช่ไหมกูจะได้กลับ เดี๋ยว So dito na tinatapos ang buong istorya, ganon. Hindi ba parang dapat simula pa lang to? Di ba? Ay! May paregalo. Giving gifts. Mhm. ที่ของแม่นาย แม่กู ส่วนเนี้ยของน้องนาย Wow, Coach and Bra. Hay! Sana all! มาทำไม Pinibigyan ng mga kamag-anak. Grabe. แลกกับเบอ Kasi ร์นาย hindi mo naman tinatanggap, ang bira ka. Kung ako yung tinanggap ko yan, tuktukan kita eh. Tuloy tayo sa kwento. ไอ้ติน กูไม่ใช่คนที่เอาเงินมาตบหัวได้นะเว้ย Mhm. แล้วสิ่ง Ay, ที่มึง grabe. ทำอ่ะ มึงทำเหมือนแม่กูไม่มีปัญญาใช้ของพวกเนี้ย กูบอกมึงไว้นะ ต่อให้มึงเอาเงินล้านมากองอยู่ข้างหน้า มึงก็ซื้อกูไม่ได้ มึงเอากลับไปเถอะ ไม่เอาอ่ะ นายมันเข้าใจผิดนะ เข้าใจผิดที่อะไรอ่ะ Alam มึ mo, งมันเอากระเป๋าไปละหมื่นมันตบหัวกูอยู่เนี่ย huy, teka lang. Now I realize this, the whole scenario. Binibigyan lang naman ng regalo ah. Di ba? Huy, tandaan natin ha, walang masamang magbigay ng regalo, di ba? Ang masama lang doon yung binibigyan ka na nga ng regalo, lintik at tinatanggihan mo pa. Parang si A at saka si Pete doon sa doon sa yung bagong bili ni ba't hindi to nagalaw? Baliktad pala yung takip. Doon sa yung rubber shoes ba yon, yung blue na rubber shoes na ireregalo para kay 'di ba, para kay A, 'di ba? Yung mong ginawa, tinanggap naman. Kaya lang parang ang gusto ata mabayaran pa rin. 'Di ba? Pero kung kahit sino talaga guys na makatanggap ng ganung product, yung anong product yun, yung Prada at saka yung Coach, grabe. Oo, tatanggapin mo talaga. Hindi ba? Walang pasubali, tanggapin mo yun or else I will kick your butt. Charot. Sorry po. Sorry. Tuloy tayo sa kwento. ไม่เอาเงินพาดหัวนาย ทำไม Mhm. มึงยอมให้มึงเอากระเป๋ามาตบหัวกูเลยไหมมึงถึงจะยอมรับอ่ะเพราะมึงเอาเงินมาฟาดหัวกูอ่ะ Ay, เสีย grabe เวลา siya. ว่ะ ไม่น่าหลวมตัวมากับมึงเลย No, it's not on your thought. Mali yung iniisip mo. Nagbibigay lang siya ng regalo. 'Di ba? ช่างมันจีบนายอยู่นะครับ That's the end. Ha? Tapos na, mga haka-hakang ito. Tapos na. ฉันขอโทษ ฉันไม่คิดว่าการให้ของนายจะทำให้นายรู้สึกแย่ แต่มันเป็นวิธีสานสัมพันธ์เดียวที่ฉันรู้จัก Mhm. ครั้งเนี้ย ฉันไม่ได้ตั้งใจจะดูถูกนายนะ แต่คิดว่านายน่าจะดีใจ เพราะเห็นนายรักแม่กับน้อง Mhm. ฉันไม่รู้ว่าต้องทำยังไง นายถึงจะมองฉันในแง่ดีบ้าง แต่ที่ฉันทำเพราะฉันกำลังจีบนายนะ And what's your take? What's your take on this scenario? Mhm. กูกลับแล้วดีกว่าวะ Uy. Ay, alam ko na. Ibigay na lang dapat, 'di ba? Dapat ibigay na lang ni Tin yung regalo dun sa mommy at saka dun sa kapatid ni Kan. 'Di ba? Oy, much better idea kaya yun kaysa yung ipaabot mo pa dun sa taong ayaw tumanggap. Kung gusto naman nung yung bibigyan, 'di ba? Tuloy tayo. Mhm. The point here is at least nasabi niya for what is happening. 'Di ba nasabi niya yung kanya feelings eh. And there's nothing wrong. 'Di ba? Ni มึงโดนผู้ชายจีบ
ใช่แคนโดนผู้ชายจีบ ผู้ชายคนนั้นคือติน ใช่แคนโดนตินจีบ โอ้ยนี่โดนตินจีบจริงเหรอวะเนี่ย Monologue niya to, ha?ใช่แคนนี่มึงโดนไอตินจีบ เรื่องจริง Ay, halika din eh. Sasampalin pa kita kung gusto mo.โดนไอตินจีบ Para magising ka sa katotohanan. Okay, punta tayo kay Tam at saka kay Tar. พี่ตั้มสอบเสร็จแล้วใช่ปะงั้นแปลว่าว่างแล้ววันนี้อาทิตย์หน้าไปดูหนังกันนะ ป่า ว่าไงครับ ชิมแล้วป่าครับขอบคุณนะครับ และแล้ว อืม อิสรภาพที่รอคอยก็มาถึง เดี๋ยวเวอร์ครับแค่สอบเสร็จ เฮ้ยนี่ ถ้ามึงไม่ได้โดนหนังสือจองจำมา3 อาทิตย์รวดเหมือนกูอ่ะมึงก็คงรู้สึกไม่ต่างกับกูหรอก พูดเหมือนกูสอบคนละตัวกับมึงนั่นน่ะ ก็ตัวเดียวกันปะวะ สอบเสร็จทันทีเฉาไหม กูว่าเดี๋ยวกูกลับหอก่อนนะ เอ้าแล้วมึงจะไม่ไปปลดแอกกับพวกกูอะเนาะ ว่ากูไม่ว่ะกลับเก็บของที่หอก่อนเทอมหน้าก็ไม่ได้อยู่หอเดิม ไอ้ปิ๊งมึงไม่กลับไปเก็บของที่หอ เขาไม่ได้จะไล่กูวันนี้วันพรุ่งนี้นี่หว่า ไปแดกก่อนแล้วค่อยกลับไปเก็บก็ยังทัน งั้นเดี๋ยวกูกลับก่อนนะเจอกัน Mangiiwan na naman siya. กูไปหลับ กูว่านะ มันไม่ได้รีบไปเอาของหรอก คิดเหมือนกันไหม B2 กูก็ว่าแหละ B1 ไปหาไอ้พีชชัวร์ Tama. แล้วนี่ไอ้ปอมอยู่ไหนวะ ไอปอนไปหาแฟนมา แล้วเหรอ ตอนนี้ก็เหลือแค่ มึงกับกูอะดิ กูกำลัง Talaga naman. Baka maging kayo niyan, ha? มึงอยากรู้ใช่ไหมว่ากูรู้สึกยังไงอะ Baka maging sila sa huli. Si B1 at saka si B2. ไปไหนอะครับ เอ๊ะจะไปไหนอะครับ เอ๊ะจะรีบไปไหนครับ เอ๊ะ ลงโทษไง Huh? เอ๊ะเราไม่ตั้งใจจะพูดถึงผู้ชายคนอื่นนะครับ แต่ตีจีเอ๊ะกูขอยืมจักรยาน Wow! ว้าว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  Diba naunang irat kaysa yung panonood nung scene? Ang galing. Ang galing ni Nate. Kaya nakakaano eh. Nakakautar. Ay, nako. Pero in fairness, no, at least happy si... Alam mo yun, masayang-masaya si Tar, ano, na ito na nga nasa peak na ng... alam mo yun, basta nakita na natin dito na masaya na si Tar, 'di ba, dahil magkakasama na sila, makakanood sila ng movie, 'di ba, ni Tam, 'di ba, dito sa story na ito. Pero by the way, Highway,
Ayun na nga, so asking for a date is the next move of of Tin Can. Kaya yun yung makikita natin in the coming minutes or episodes, 'di ba? Dito lang yan sa LBC. Pero imagine, no, nagawa niya talagang lahat ng yun for Can dahil gustong-gusto talaga ni Tin si Can. Imagine, 'di ba? Sa bagay ganyan naman talaga pag nagmamahal 'Di ba? Kailangan mo talaga na, alam mo na, 'di ba? Kailangan mo talaga na may paramdam kung paano ang tamang pagmamahal, 'di ba? Kung para sa iyo 'yan. By the way, Highway, ipagpatuloy na natin ang kwento. We are now taking into the third part. Ayan. Mabubulol na naman tayo. Third part na tayo kaagad-agad in 3, 2, and 1, let's play. Here we go. Oh. ช่วงนี้เจอตินที่สนามบอลบ้างไหมครับ ไม่ช่วงสอบผมก็ซ้อม แล้วเจอแคนบ้างไหมครับ มันก็สอบของมันไม่เกี่ยวกับกูสักหน่อย แล้วเห็นตินไปหาแคนบ้างไหมครับ ไม่ เราว่าช่วงนี้ตินกับแคนดูแปลกๆอะครับอย่างวันก่อนนะตินก็มาขอเบอร์แคนจากเราแล้วแคนก็ยังมาขอเบอร์ตินจากเราอีกว่ายังไงครับมึงอยากรู้ใช่ไหมว่ากูรู้สึกยังไงอะครับไปไหนอะครับAyun. จะไปไหนกูมาคิดว่าเมื่อไหร่มึงจะเลิกเรียกชื่อผู้ชายอื่นสักทีวะแต่ว่าAy, ayos. Sabi na may patutungkulan to mga nangyayaring to talagaกูไม่ฟังคำแก้ตัวทั้งนั้นน่ะอยู่กับกูมึงไม่ต้องคิดถึงผู้ชายคนอื่นเข้าใจปะจะรีบไปไหนครับลงโทษไงเราไม่ต้องการจะพูดถึงผู้ชายคนอื่นนะครับแต่ตินayaw na kanya pag-usapan kasi nangakalik siya. Ay. Alam mo, ngayon lang natin nakita yung pagiging aggressive kisser niya. Diba? Congratulations po, naghang na naman. Wait lang. Congratulations po kasi naghang po ang mga senaryo natin sa laptop. Tuloy tayo sa kwento. Ito na ngaครับกูบอกไงกูจะลงโทษมึง Ay, you're punishing with love? เดี๋ยวนี้อยู่ใกล้มากูคิดไม่ค่อยดีเท่าไหร่ไม่มีนั่นคืออะไรไม่รู้ว่าครับคืออะไรหรอครับงั้นกูจะบอกให้ตรงนี้ยังโคตรบางAy, Uy! Ay. Taray, naghuhubad na. Ayun na ho, ayan na. Ay, cute. ร้อนไหมวะไม่เท่าไหร่ครับเพิ่งสอบเสร็จพักผ่อนเนี่ยครับเดี๋ยวเราลุกดีกว่าจะได้นอนแล้วขามึงหายสั่นยังวะAy, grabe. ไม่ได้ The legs are shaking. ไม่เอาขอนิดหน่อยดิไม่เอาไม่เอาโอ้ยไม่เอาในหอขอยืมจักรยานพวกมีพัฒนาการว่านอนกอดกันด้วยกูได้กลิ่นอะไรขาวๆวะหรือว่าจะเป็นกลิ่นมึงอยากตายแล้วมึงเป็นใครวะถามเลยมึงเดี๋ยวกูไปก่อนนะมึงทำอะไรก็ทำไปเลยแต่อย่าเสียงดังด้วยที่หอในเดี๋ยวคนอื่นได้ยินกูไปแล้ว
Dire-diretso siya magsalita ha. Oo.คู่นี้น่ารักจังเลยโอ๊ยคู่นี้ก็น่ารักเลือกไม่ถูกเลยเซฟเก็บไว้ให้หมดแคปค่ะแคปค่ะแล้วไอ้พี่ชายสมองเท่าเม็ดก๋วยจี้เนี่ยจะหาลูกพี่ตินให้ได้หรือยังวะMukhang hindi pa. Yun ang sagot ko dyan. Mukhang hindi pa eh. อย่าให้เลต้องออกลงเองนะพี่แคน Tapos bigla niyang pagagalitan si Cantaloupe. Ayan na. Dumating na si Cantaloupe.พี่แคนอะไรอีกวะเนี่ยพี่แคน Ayun, natumba. ไอ้เนี่ยผักด้วยใจหายใจคว่ำหมดไอเลรู้จักกระเป๋ายี่ห้อนี้ปะ รู้จักก็ใบละหลายหมื่นนะทำไมหรอหลายหมื่นเลยเหรอที่มันเอาเงินหมื่นได้กับเบอร์บ้าบอกว่าก็ไม่ได้สนหรอกนะว่าพี่เจออะไรมาแต่ว่าลูกพี่ตินได้ยังไง Talagang wala siyang pakikaitin no. Kay Can. ให้เวลาอีก1 อาทิตย์ถ้ายังไม่ได้เลจะไปขอเองไม่ได้นะเว้ยทำไมไม่ได้ก็บอกว่าไม่ได้คือไม่ได้ไงแล้วเมื่อไหร่จะได้ล่ะนะเดี๋ยวไปขอให้จริงนะสัญญานะขอบคุณค่ะ Ang harot. Ang kiri-kiri. Oo, akala mo kung anong kakirihan ng meron. ผู้ชายกับผู้ชายจีบกันมันแปลกปะวะผู้ชายที่ไหนใครจีบใครผู้ชายที่ไหนเมื่อไหร่ยังไงเล่ามาเพื่อนที่มอเพื่อนคนไหนอ่ะเพื่อนสนิทแต่ว่าห่างๆกันอ่ะห่างเลยก็ไม่แปลกหรอกผู้ชายสมัยนี้เขาก็ได้กันเองเยอะแยะไปก็ฝากบอกเพื่อนของพี่นะคะว่าถ้ามาดี in your friends เสียใจเขาว่าเดี๋ยวอีกฝ่ายหนึ่งเขาจะเสียใจเขาจะเสียความรู้สึกไม่แปลกใช่ไหมไม่แปลกAt saka during that time kasi, di ba, parang nagsa-start na yung normalization eh. Di ba, nung dating one guy to another guy. Di ba? So it was started eh. Di ba, na ma-normalize naman yan. Kaysa yung may mga tao na pag nakakita ng mga dalawang guy na nagde-date, di ba? Alam mo yun, yung dalawang guy na nagde-date, na di-discriminate eh. Di ba? So parang, those were the days na talaga na di-discriminate. Now, it's so normal na eh. Di ba? Even in this time, in this period of time, napaka-normal na po. Di ba alam mo yun, napaka-normal na po ng dating. Di ba? In any of the gender talaga. Diba? So tuloy tayo sa kwento. เพื่อนของเพื่อนจีบกันใครวะตัวใช่แน่ๆพี่ติ้งกับพี่พิมจีบกันแน่ๆเลยโอ๊ย Ay, hindi. Hey. Ano ka ba? อะไรพี่ Halat, anong pitin? Tinpit daw. ทวีตไปเลยจ้า Hala, ayan na. Hoy! Walang yaka, hindi mo inalam yung storya.
Hala ka! Si Tin pinahamak niya yung sarili niya for that matter. Girl, wait lang girl. Girl, delulu mo yan.ทำไงดีวะ Ang mo? Inabot na ng gabi, hindi pa nagpapalit ng damit. เราต้องใช้รูปมันอีกอ่ะ Edi tawagan mo. Di ba? Tatawagan mo talaga yung tao. Pete? Ay, tamo. Sige, si Pete ang tinawagan. ฮัลโหล พีทช่วยไปบอกไอ้ตินให้หน่อยดี ว่ากูอยากเจอ ทำไมแคนไม่บอกตินเองอะครับ กูไม่อยากโทรหามันน่ะ ก็ถ้าแคนคิดถึงก็บอกตินไปสิครับ เฮ้ยใครอยากเจอกันคิดถึงได้วะ เอ้ามันก็ความหมายเดียวกันนี่ครับแคน กูไม่อยากเจอมันสักหน่อย มันน่ะ เป็นคนเริ่มจีบกูอิบหมายอ่ะ Uh-oh. เดี๋ยวเราถามติน Talagang ginawa pang tulay si Pete. Ay nako. ไอ้แคนทำไมปากมึงหลุดบ่อยอย่างนี้เนี่ยพูด Kaya ang ganda nga, ang ganda nga ng facial expression niya. Ayan, no? Imagine niyo yung facial expression niya, ha? Ang galing. Tuloy tayo sa kwento. แล้วก็พูดทำไมเนี่ยเขารู้หมด Kailangan na. ว่าไง ตินบอกว่าให้ไปเจอกันที่ห้างนะครับ ตอน 11 โมงแล้วก็ถ้าเกิดจะเปลี่ยนเวลาให้แคนโทรเปลี่ยนเวลากับตินเองไม่งั้นตินไม่ฟังครับงั้นเท่านี้นะครับ 11 a.m. sa Siam Square. Love of Siam, dun Siam Square. Tama. Ayan. Ay, grabe siya. Hoy. Aba. ทำไมอะไรต้องอยากได้ลูกมันด้วยวันนี้ Yung picture na yon, yung paghahanap sa picture na yun, yung pa yung maglalapit sa kanilang dalawa. เดี๋ยวดิค่าน้ำมันรถที่อยู่นี่มาส่ง อยากจูบนะใช่ไหมจูบเลย แคนใครมาส่งอ่ะ Ay. Oh my gosh. Mukhang, bakit may kissing scene na? Pangalaw, ewan ko lang kung pang ilang kissing scene na to dito sa storyang ito ha. Pero grabe yung ano no? Grabe yung parang ika nga yung, hindi, ewan ko lang kung ito nga ba yung so-called pagdurusan niya nga ba. Diba? Hindi natin alam kasi in that situation kasi nangangailangan ng picture si Lay. 'Di ba? And then ito humantong dun sa point na talagang wala siyang choice kundi talagang alam mo yun necessity. Necessary kasi syempre yung tawagan, no, 'di ba? Necessary kasi yung tawagan si Tin because of that kasi kailangan nga kasi ni Lay ng picture ni Tin. Pero ang tanong, saan niya gagamitin? 'Di ba? Kaya ipagpatuloy na natin. Ako, mahaba-habang kwentuhan ito. 24 minutes is going to be on our way. In 3, 2, and 1, let's play. Ang energetic ko dun, sakit. ไปเที่ยวกี่วันนะครับ 3 วัน 2 คืนนะ เหรอครับ เหงาเหรอวะ ไม่เหงาหรอกครับ ไปไม่กี่วันเอง เหงาก็บอกว่าเหงาดิวะ เรากลัวเบื่อครับ แค่ไปเที่ยวกับเพื่อนเอง มึงนี่นะสรุปว่าเหงา ก็นิดหน่อยครับ มึงก็บอกกูมาตรง
เหงาอะก็บอกว่าเหงาเพราะกูเองก็คงคิดถึงมึงเหมือนกันอะ งั้นเราขอโทรหาเอได้ไหมครับ ตอนไปเที่ยว ไม่ใครห้ามมึงวะ So let's say it's already 11 in the morning at the Siam Square. So let's see. มึงแต่งตัวอะไรของมึงเนี่ยเสื้อก็แขนยาวกางเกงก็ขายาวคิดว่าเดินอยู่มิลานหรือไง ฉันเป็นคนที่ก็ถูกแล้วเพราะฉันมาเดท เดทอะไรวะแค่มาคุยเฉยๆไม่ใช่เดทสักหน่อย งั้นจะคุยอะไรก็คุย งั้น ตกlang yan ยอมรับแล้วนะวันนี้ไม่ได้มาเดทอ่ะ นายนี่มันคิดเอาไว้ไปจริงๆนะแคนตัน ใครใช้มึงเรียกชื่อจริงกูเดี๋ยว Alalahanin mo, จีบนาย alalahanin mo, masarap daw ang cantaloupe. และการที่ชวนนายออกข้างนอกเนี่ยก็หมายความว่ามาเดทกัน จริงไหม ไม่จริงอ่ะ Tama. กูแค่มาถามว่าที่มึงบอกว่าจะจีบกูอ่ะรอเล่นใช่ปะ ให้ตอบตรงนี้จริงๆเหรอ Oo nga. Kalagitnaan ng kalsada yun. ดีงั้นไปกินข้าวกัน ไม่ไปกูแค่กะจะมาคุยแล้วก็กลับเลยอ่ะ นี่นายไม่รู้หรือไง Lunchtime na rin kasi ว่า yan, di การ ba? ที่เขาชวนกันออกมาก่อนเที่ยงเนี่ย Oo nga. Lunch break na rin. Wag mo na tanggihan na demonyo ka. ไม่แปลว่ายอม Oh, ก็ต้องไปกินข้าวกับฉัน ไม่เห็นรู้เลย eh kasi nga your thinking process is so blunt. Hello. Shitting into my brain cells. ตามมาได้ละแคนตันลู Pang-asar na niya talaga yung cantaloupe na yan. Wala kang choice. Galaw! Okay. Oy, product placement. โคตรอยากได้อ่ะ เล่นเกมดีคงมันมืออ่ะ แถมถ่ายเดินคืนยังสวยอีก ก็ซื้อสิ 30,000นะมึง ไม่ใช่300 ซื้อให้ไหมล่ะ มันใหญ่ให้เครื่องในมือ Dali na. เท่าไหร่ Alam mo, Hoy, teka lang. Kahit di nagsiseryoso na yan, nagmamagandang loob na yan, ha? เงินโคตรอยากได้เลยอ่ะ So, wala kang choice. It's either bilhin mo yan o magmamatigas ka dyan. จะให้แม่ช่วยซื้อ แล้วกูจะผ่อนแม่เดือนละพัน Oh, no. Wag. กว่าจะหมดก็ตั้ง2 ปีกว่า Oo nga. 2.5 อยากได้ years. ดีกว่าเพื่อนต้องแพง 36 ไม่ months? อยากเองหรอก ระบบผ่อนนี่แหละเหมาะกูสุดแล้ว นายเกิดเมื่อไหร่ อีกครึ่งปีเลยอ่ะทำไม ตอนแรกอะอยากซื้อให้เป็นของขวัญวันเกิด แต่ก็อีกต้อง6 เดือน งั้น ฉันซื้อให้เป็นของที่ระลึก ที่เราเจอกันครบ3 Sorry. Sorry. หน้าแดงนะแคน Oo nga. กูปวดขี้งั้นกู
Uy, hiyo na. Sabay. Nadimonyo ka talagang bata ka, natae ka pa. I cannot with you. Pero gagawin niya ng paraan yan. Siyempre mayaman yan eh. He will buy everything for his loved one. Sabi nga. Diba? And you cannot deny that fact. Diba? Kasi nga ano siya, giving gift person kasi siya. Kahit hugasan mo yan, kukuluyan sa mukha mo. Charot. Hindi ko tama,ไม่ได้นะเว้ยแคน Ba't ayaw mo naman? Sa bagay, sa ganyang stage talaga, confusion lang yan. Confusion pa lang yan, I mean. Hindi ba? Ano nangyari? เพราะมันมีนามสกุลไม่ใหญ่พอมันก็แค่เด็กติดยาคนหนึ่งเอง หายไปไหนมาแล้วทำไมหน้าเปียก พี่ตินที่คนพวกนั้นพูดอ่ะหมายความว่าไงวะ แล้วคนพวกนั้นมันพูดอะไรอ่ะ มึงบอกว่ามึงเป็นไฮโซติดยามึงเล่นยาเหรอวะ เชื่อพวกนั้นเลยไง Ako ito na. ถ้าเชื่อกูมาถามมึงไหมอย่าจัดง่าวไปหน่อยเลยแล้วสรุปอ่ะหมายความว่าไง ไปหาที่นั่งคุยกันไหม Punta mo. Madadala ka rin pala ulit sa mga panibagong restaurants. Okay. Sa Play Cafe. ตินเมื่อไหร่มึงจะเล่าเรื่องของมึงเนี่ย มันไม่มีอะไรน่าสนใจหรอก น่าสนใจหรือไม่อ่ะกูเป็นคนตัดสินเองเวลากูเป็นเงินเป็นทองนะเว้ยแต่ถ้ามึงซื้อน้ำให้กูอีกแก้วหนึ่งอ่ะกูรอฟังมึงก็ได้ Ay, grabe siya. Ang takaw mo. กูอยากฟังนิทานกูอยากฟังเรื่องของมึงอ่ะ มีบ้านหลังใหญ่หลังหนึ่งมีน้องชายที่คิดว่าตัวเองไม่มีใคร Kwento niya yan. Karamdam ko lang. แม่ก็ออกงานสังคม จะมีก็แต่พี่ชายที่คอยดูแลเอาใจใส่ อยากได้อะไรก็ทำมาให้ตอนอายุ8 ขวบน้องชายถูกส่งไปเรียนต่างประเทศทั้งที่ไม่อยากไป ก็มีแต่พี่ชายที่คอยปลอบใจแล้วก็บอกเหตุผลว่านั่นน่าจะเป็นโอกาสที่ดีที่ได้ออกไปเจอโลกกว้างแบบที่พี่ชายไม่เคยได้ที่ต่างประเทศพี่ชายก็คอยดูแลไปรับไปส่งที่โรงเรียนประจำอยู่เป็นเพื่อนคอยดูแลใจใส่อย่างดีจนกลับน้องชายคิดว่าพี่ชายเป็นทุกอย่างเป็นคนที่เชื่อใจที่สุดเป็นโลกทั้งใบของเขาแต่นานวันเข้าพี่ชายก็ไม่ติดต่อหาน้องชาย Ang older brother na tinutukoy niya si Tul. ก็ติดเพื่อนทำตัวเหลวแหลก Ayan na. พออายุ15เพื่อนก็ชวนน้องชายไปงานปาร์ตี้คนรู้จักก็พากันหนีหอไปแต่พอไปถึงปาร์ตี้มันไม่ใช่ปาร์ตี้ธรรมดาคนทั้งงานเล่นยาแล้วมันก็น่าแปลกเนาะปาร์ตี้เขาจัดกันทุกอาทิตย์แต่แค่น้องชายไปครั้งแรกตำรวจก็บุกเข้ามาจับคนทั้งงานแล้วก็มีข่าวเล็กๆขึ้นบนหน้าหนึ่งที่ไทยเศรษฐียาถูกจับต่างแดน Rich Thai celebrity used drugs in the party, so it was pertaining to Tul as far as I remember. แต่ก็ต้องถูกส่งกลับที่ไทยพ่อมองด้วยความผิดหวังแม่ก็หาเป็นลูกไม่รักดีทำชื่อเสียงให้คุณเสื่อมเสีย
Okay, so siguro nawawala na ako sa tamang direction ng story. ติดยา So it was pertaining to him. มีแต่พี่ชายที่คอยดูแลคอยปลอบใจ เป็นที่พึ่งเดียวของน้องชาย แต่แล้วความจริงก็ปรากฏวันนั้นน้องชายกำลังจะถูกส่งกลับไปเรียนที่ต่างประเทศพี่ชายเมามากจึงบอกความจริงทุกอย่างพี่ชายพยายามกล่อมให้พ่อแม่เป็นคนส่งน้องชายไปต่างประเทศเป็นคนจ้างเพื่อนให้น้องชายไปปาร์ตี้inimbitahan si Tin. Oh. เป็นคนส่งข่าวให้นักข่าวที่ไทยเป็นคนประโคมข่าวอยู่เบื้องหลังทั้งหมด Si Tul? แล้วพี่ชายก็พูดว่า Sinabi niya sa kanyang kapatid na มึงน่าจะตายไปบนคน Oh shoot, si Tul! นิทานเขาจบอยู่แค่นี้ละทำไมทำหน้ากันนะ Now I got the story. มึงพากูไปที่บ้านมึงเดี๋ยวนี้เลยนะ ทำไม กูจะไปต่อยหน้าพี่ชายมึงไงแม่งโคตรชั่วเลยคำว่าชั่วน้อยไปด้วยซ้ำแม่งยังมีความเป็นคนอยู่ปะวะ ขอบใจ ขอบใจกูเรื่องอะไร นายเชื่อเรื่องที่ฉันพูดใช่ไหมล่ะ ช่างบอกให้กูเชื่อ Walang ko hindi na naman totoo yan. ฉันชอบนาย เพราะฉันชอบนาย ฉันเลยไม่อยากให้นายต้องเป็นเป้ากับพี่ชายฉัน แค่นายเชื่อฉัน แค่นั้นก็พอแล้ว Oh, okay. เชื่อ แค่นั้นก็พอแล้ว Diba tingin ng tingin kay Tin? It felt so strange, charot. So meaning, within that entire story na kinukwento niya kanina, talagang pinagplanuhan siya ng kanyang kapatid. Diba? Pinagplanuhan si Tin ni Tul, and then it was mentioned earlier, just moments ago, diba, na you should be dead. Dapat mamatay ka na. 'Di ba? Yun yung sinabi daw ni Tul kay Tin. 'Di ba? And alam mo yun, it might be that story. But people never knew about that story. It was just told not just to Kan, but also to us. What was the real story behind? 'Di ba? Tuloy tayo. ไม่ใช่พวกคนรวยจริงๆพี่น้องกันแท้ๆแต่ทำกันได้อะแล้วพ่อแม่มันก็โง่ให้พี่แม่งหลอกเนาะแถมยังกุเรื่องยาหาเหี่ยวแล้วนั่นอีกอะกูจะด่าคำไหนเขาว่าเหี้ยวยังน้อยไปด้วยมั้งแม่งน่าจะมีแบบดับเบิลเหี้ยอะไรอย่างเงี้ย Wag na. Nangaaway ka lang eh. อะไรอะของนายอะไรวะเนี่ยก็บอกว่าของนายไม่เอาอ่ะกูจะไม่ยอมให้คนเอาเงินมาฟาดหัวกูหรอกฉันไม่ได้จะให้นายปกตินายก็ต้องผ่อนกับแม่นายแค่เปลี่ยนมาผ่อนกับฉันนี้กูก็เป็นหนี้มึงดิถึงนายไม่เอาฉันก็ต้องไปทิ้งอยู่ดีฉันมีอยู่แล้วแท็บเล็ตอีก2ยังไม่ได้ใช้หรอกไอ้รวย
ฉันซื้อแบบติดแพ็กเกจราคาถูกกว่าเป็นหนี้ฉันน้อยกว่าแต่ว่าต้องเปลี่ยนเบอร์นะได้กูพร้อมโยนซิมเก่ากูทิ้งเลยเบอร์นายก็อยู่ในเครื่องฉันแล้วเหมือนกันโอ้กูขอให้รูปหน่อยดิเอาไว้ตั้งเป็นภาพเวลาคนโทรเข้าอ่ะ1 2 3ทำอะไรวะเนี่ยฉันไม่ชอบถ่ายรูปคนเดียวถ้าจะถ่ายก็รูปคู่Oo nga. ก็ไม่อยากอ่ะ Ano ba? ถ่ายครับถ่ายก็ได้มาเรื่องมากชิบหายเลยถ่ายรูปคนเดียวก็ไม่ได้ยิ้มด้วยดิ1 2 Ang angas-angas niya talaga. ฉันตั้งตรงไหนวะเกมโคตรเยอะเลยก็สวยอะมึงโอ้เอ้ยขอบใจนะที่มาส่งไปแล้วเดี๋ยวดิบอกลาแค่นี้เหรอก็กูคนไทยนะเว้ยบอกลาแค่นี้แหละให้ทำไงอ่ะหอมแก้มจุกปากเลยปะล่ะดีฉันเรียนเมืองนอกมานานไม่ถือแต่กูถือsa UK pa siya จูบแล้วนะเว้ยจะอะไรอีกอ่ะครั้งที่3ไม่จูบเลยมันมึงค่าขนมที่กินไปติน Pambawi na yan. Oy, wag ka umayos ka nga. ค่ามือถือตินค่าน้ำมันรถที่วันนี้มาส่งอยากจูบนะใช่ไหมจูบเลยWalang pipigil ha. Up. May tube naman. Ikaw din pala pumigil, hayop ka. Nakakainis. Natutulala lang ako ha. Oh wow. And just like that, it will be. Ay, gusto rin naman. วันนี้ไม่เรียกปากกูทำไมหมาเหรอถ้าไม่ใช่ลิ้นไม่เรียกว่าจูบกันมันจะปากชมปากปะวะอันนั้นมันเด็กไปอยากจูบแบบผู้ใหญ่ก็ไปจูบคนอื่นดิคนอะไรวะได้คืบจะเอาศอกได้จีบจะเอาจูบเข้าบ้านแล้วตินขอบใจนะที่มาส่งอ่ะกูจะดูแลอย่างดีเลย Tapos nabasag yung screen, no? ที่ต้องขอบใจนาย No. พี่แทนใครมาส่งอ่ะ เพื่อนมาส่งไง แล้วเสียงสูงทำไม Ano? อะไรอ่ะยังไม่ได้เลยอ่ะขอขึ้นบนก่อนนะ กินยาขาดหรือกินยาเกินวันนี้เคยปกติไอ้สักวันพี่แคนนึกว่าจะมีรูปให้เลวแท้เลยแล้วดูมึงทำหน้าดิตินทำหน้าอย่างกับจะแดกกูนั่นแหละเอาให้เลดูได้ไงวะ
แล้ววันนี้กูทำอะไรกับไอ้ตินเนี่ย แต่ช่างเถอะก็สนุกดีเนาะลูกพ่อสวยมากเลยอ่ะ ขอบใจที่เชื่อคำพูดฉัน ขอบใจนะแคน May tatawagan na siya.ยังไงก็จะไม่ปล่อยให้หลุดมือ Ganda ng ngiti mo talaga. Dapat nakaganyan ka lang. Hindi yung asungot ka. Pambira kang bata ka. ยังไม่มาอีกเหรอวะ ยังเลยมึง นี่มันก็ดึกแล้วนะเว้ย มึงมาแล้ว มาเหรอ กับหัวไอ้สัตว์ Kainis. มึงออกไปดูเร็ว Oo. เฮ้ย Aray, ano nangyari naman sa'yo? Lasing pala. เฮ้ยกูขอบคุณสองคนมากเลยนะครับผมยังไม่ต้องพูดนะพี่นู Ay, naku, Pino. Ay, naku, Pino. Lasing pa more. แม่งจะมาเอาอะไรขนาดนี้วะพี่กูหนักก็หนักแล้วมึงเป็นอะไรทำหน้าน่ากลัวซะกูชักทนไม่ไหวแล้วอะไรของมึงทนไม่ไหวที่เห็นเขาไปอยู่กับคนอื่นไงพ่อแม่กูก็อยู่ข้างล่างกูรู้ไม่ใช่วันนี้แต่เร็วๆนี้แหละ Ay, parang he is pursuing techno. Oo, nako, malalaman natin 'yan sa next episode. พี่จะบอกอะไรให้นะก่อนที่ต้าจะกลับไปหาไอ้ทานมากแค่ไหนอ่ะมันก็ไม่มีวันกลับมาหาต้าหรอกเฮ้ยนั่งช่างเถอะไปกินข้าวกันหิวจนท้องร้องหมดแล้วเนี่ยร้อนก็ร้อน ถ้ามึงอยากได้อะไรมึงบอกกูเลยนะแต่พี่ต้องเป็นของกู Ano daw? ต้องเป็นของกู Wow! Magkakaalaman pa tayo no sa susunod na mga hakbang ng episode na ito. By the way, Highway, I know that ito na 'yon, umaabot na tayo sa mga umaabot na tayo sa mga pang isang oras ang pagre-reacto. Pero yun nga, alam nyo, grabe yung nagpapasalamat talaga ni Tin Forcan, na, di ba yun yung laging, yun yung parang nakailang beses na niya sinasambit yun na, thank you for believing in me. And parang gusto niya sabihin thank you for everything dahil nga dun sa dahil syempre may mga times din talaga na kailangan talaga magtiwala, literal.
'di ba, ni Can kay Tin. And syempre, dapat magkapagtiwala din talaga si Tin kay Can, 'di ba? Or ika nga tinatawag na vice versa talaga, 'di ba? So, 'yun na nga, katulad din ng nakita nga natin kanina at mga narinig din natin kanina, grabe din talaga yung masalimuot na nakaraan talaga ni Tin regarding nga doon sa tinatawag na pinagplanuhan. 'Di ba? Alam nyo guys, ang lala talaga ng sitwasyon yun na kahit sino talaga hindi matatanggap na sila pinagplanuhan. Admit it or not. 'Di ba na alam mo yun na sila pinagplanuhan na umabot sa ganito. 'Di ba kahit sino talaga makakaramdam talaga ng ganong sakit talaga yung ganong pain talaga deep inside, 'di ba? Na ay pinagplanuhan to. O ay pinagplanuhan kasi ako ng aking walang yang kapatid or something like that. Pero kaya yun talaga yung napapansin din talaga natin even in the first place or even in the previous episode number 11 talaga na si Tool iba talaga hindi lang sa iba talaga yung tingin niya eh. 'Di ba towards kay iba yung tingin talaga ni Tin kay Tool. 'Di ba? Pero grabe lang. Alam niyo very kaya nga sabi ko nga mukhang deep inside sinasabi ko talaga to na parang hindi magandang karakter talaga si Tool kasi it has a bad influence eh. And na brainwash niya as per se no, pwede nating sabihin yun na sa naging kwento niya kanina, 'di ba? Sa naging kwento niya kanina, parang na brainwash niya ng literal yung kanyang magulang, yung kanilang magulang eh. Dito sa kwentong ito, masasabi natin na possible na brainwash talaga siya. So we are alam mo yun, parang we need to be more aware with our sibling na bakit yun na brainwash ng matagal na panahon. Ano bang nangyari talaga doon na hindi natin nagustuhan talaga. 'Di ba? So yun na nga lang, hanggang dito na lamang muna ang ating pagsasamahan dito sa video na ito. Kaya guys, kung bago pa lamang po kayo sa aking YouTube channel, don't forget to hit the like button. Napalunok pa ako. Naipon yung laway sa lalamunan kasi. Ulitin natin. Don't forget to hit the like button, subscribe button, at higit sa lahat sa notification bell for you to be notified sa mga susunod na mga happenings. And guys, don't forget also to follow me on my social media accounts na naka-flash po sa inyong mga screens. Guys, maraming salamat po. Ako po si Nathaniel Subida. This is my commentary, this is my own opinion, and this is my own reaction. This is me, Nathaniel Subida. Keep safe, have a great day, and always remember to stay strong, choose to love, and to be loved. At kayo patuloy na nakatutok dito lang yan sa Nathaniel Subida YouTube channel. Maraming salamat, have a great day, and stay safe. And bye!